ร็จแล้วพะแนงของเขาตอนนี้เราก็ ไม่มีใบมะกรูดนะคะ เราก็ใส่ผิวมะนาวไปแล้วก็พริกชี้ฟ้าไม่มีเราก็ใส่พริกธรรมดาเข้าไปพี่หนูเม็ดใหญ่ ชิมแล้วอร่อยแซ่บเวอร์คุณเอสยังบอกว่าอร่อยใช่ไหมคุณเอสอร่อยแซ่บเวอร์ครับ Oh, nice there. อร่อยแซ่บอีหลีโอ้อร่อยอ่ะเป็นการทำพะแนงครั้งแรกที่อร่อยมากแซ่บเวอร์คุณเอสก็ทำอะไรคะตอนนี้ Oh, nice set. Garlic for salad. รอดูสลัดของคุณเอสนะคะว่าจะเป็นแบบไหน แต่ตอนนี้เรารู้พะแนงเราอร่อย